สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ By Voyage นะคะและนี่ก็คือ Vlog Recap ปี 2022 ค่ะอยากเลิกทำอยู่เรื่อยๆอะเรื่อยๆจริงๆเพราะว่ารู้ว่ามันแบบกัดกินสภาพจิตใจแบบประมาณนึงอะเฟิร์นคงไม่ใช่ต้นไม้ที่สามารถที่จะเติบโตด้วยการลดน้ำร้อนมั้งที่ผ่านมาเฟิร์นเป็นพยายามที่จะเป็นคนดีของทุกคนทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งในชีวิตเฟิร์นมาตลอดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นพลาดมากคือเฟิร์นไม่เคยเป็นใบเฟิร์นที่ดีให้กับตัวเองปีที่แล้วเฟิร์นได้ทำงานกับเทพลีลาด้วยคิดว่าปีหน้าจะได้ดูละครกันแบบ3เรื่องเลย3เรื่องส่งท้ายก่อนที่เฟิร์นจะต้องไปทำตามแพลนของชีวิตตัวเองไม่รู้มีใครดูถึงมาตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีช่วยบอกเฟิร์นหน่อยได้ไหมว่าชอบอะไรอ่ะชอบอะไรในเฟิร์นเหรอที่ยังดูกันอยู่อ่ะก็อันเนี้ยเป็นวล็อกที่มาแอบอัดคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีใครเลยเพราะว่าเอาตรงๆก็คือคงกลัวร้องไห้แหละเพราะว่าวล็อกสรุปรอบปีส่วนใหญ่ก็เสียน้ำตาเนาะและอย่างคือมันน่าจะเป็นแบบวล็อกที่ยาวมากๆด้วยเฟิร์นอยากจะค่อยๆรีเฟล็กชีวิตของตัวเองในปีนี้แบบช้าๆแล้วก็ละเอียดก็ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างนะคะก็นั่งฟังไปด้วยกันละกันเผื่อว่าเราจะได้รีเฟล็กชีวิตกันและกันไปพร้อมๆกันเลยตื่นเต้นอะไม่รู้ทำไมถ่ายวอล์กนี้แล้วตื่นเต้นมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่เรียกว่าค่อนข้างหนักละกันหนักทุกปีเลยเนาะอย่างปีอื่นๆอะก็จะหนักเรื่องแบบความรักอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตตอนนี้ก็หนักไปอีกแบบหนึ่งชีวิตตอนนี้ก็จะหนักในเรื่องของแบบการใช้เงินการเปลี่ยนแปลงปีนี้เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะมากอย่างเช่นเรื่องบ้านอย่างเงี้ยอาจจะพูดสั้นๆละกันเนาะเพราะจริงๆเราพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแหละว่าซื้อบ้านแต่ว่าปีนี้มันเป็นปีที่บ้านเสร็จแล้วก็ได้เข้ามาอยู่บ้านแล้วแบบอย่างจริงจังและเต็มตัวซึ่งมันคือความรู้สึกที่ดีมากมันคือการที่เรารู้สึกว่าทุกมุมที่เรามองไปมันคือพื้นที่ของเรามันคือความเหนื่อยมันคือน้ำพักน้ำแรงของเราอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มีคนที่กำลังดูอยู่ตอนเนี้ยเฟิร์นก็คงยังไม่มีสิ่งนี้เหมือนกันก็อยากจะแบบขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆเฟิร์นรู้สึก appreciate กับทุกๆคนมากๆที่ยังสนับสนุนแล้วก็ยังติดตามกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เฟิร์นจะตอบแทนได้ก็คงเป็นการพยายามที่จะทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆเฟิร์นอยากจะบอกว่าเวลาเฟิร์นทำคอนเทนต์อ่ะเฟิร์นตั้งใจแล้วก็คิดเยอะมากๆจนบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคิดเยอะมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังอยากที่จะให้มันเป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์กับคนที่กำลังดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยแทนคำขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็อีกเรื่องใหญ่ของปีนี้แน่นอนว่าก็จะเป็นการแต่งงานนั่นเองค่ะการแต่งงานมันเป็นความฝันของเฟิร์นมาตั้งแต่เด็กมากๆเลยอะแล้ววันเนี้ยมันเป็นจริงแล้วอะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นโชคดีมากๆที่มีพี่บอมในชีวิตเฟิร์นเปลี่ยนเยอะมากความคิดหรือว่าอะไรเฟิร์นเปลี่ยนเยอะมากถ้าคนที่รู้จักเฟิร์นอยู่ฝั่งเดียวอะคนก็อาจจะคิดว่าพี่บอมโชคดีมากที่แบบได้แต่งงานกับเฟิร์นอะไรเงี้ยแต่เฟิร์นเองหรือว่าคนที่รู้จักพี่บอมเองทุกคนก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่โชคดีมากๆก็คือเฟิร์นต่างหากที่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่แบบที่ดีมากในทุกมิติเป็นโรโมเดลเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นโชคดีอยู่ทุกวันเลยอะทุกครั้งที่ได้เห็นเขามันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราเป็นคนโชคดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบได้ผู้ชายคนนี้เป็นสามีดูคลั่งรักเนาะก็ถามว่าคลั่งรักไหมก็คลั่งรักแหละแต่ว่ามันคือความรู้สึก appreciate จริงๆเฟิร์นรู้สึกขอบคุณทุกอย่างในทุกๆวันที่ทำให้เฟิร์นได้แบบได้เจอแล้วก็ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอพูดถึงการแต่งหน่อยละกันเรื่องที่ดูมีความสุขอาจจะจบแค่ไม่กี่นาทีเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ดูนะคะหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเล่าอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนฟังละกันเคยเล่าให้ฟังไปแล้วแหละในวล็อกงานแต่งที่บอกว่าแบบช่วงจัดงานแต่งมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวล็อกนั้นอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดมากเพราะว่าก็ยังอยากให้มันเป็นวล็อกที่มวลรวมแล้วยังแบบยังแฮปปี้ยังมีความสุขอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวล็อกนี้เป็นวล็อกที่เราจะมารีเฟล็กทุกๆอย่างในปีนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเล่าละเอียดขึ้นหน่อยคือมันก็เครียดหลายอย่างเครียดทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเครียดทั้งเรื่องการดูแลแขกว่ามันจะดีหรือเปล่ามันจะแบบทั่วถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเชิญแขกตกหล่นไหมไม่ว่าจะด้วยความที่แบบลืมจริงๆหรือว่าความแบบไม่สามารถเชิญได้เนื่องจากข้อจำกัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเฟิร์นเป็นคนแคร์คนมากคนรู้จักเฟิร์นจะรู้ว่าหัวข้อเนี้ยน่าจะเป็นหัวข้อที่เฟิร์นเครียดที่สุดในการจัดงานแต่งก็คือการเชิญแขกเครียดมากเอาจริงๆคือเครียดมากแล้วก็
ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเครียดมันเลยทำให้เราปฏิเสธความรู้สึกตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วเฟิร์นเป็นคนที่เวลาที่ไม่โอเคอ่ะเฟิร์นจะเป็นคนที่ร้องไห้เลยเพราะมันคือการระบายความเครียดในแบบของเฟิร์นอะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงจัดงานแต่งเฟิร์นไม่อยากร้องไห้เพราะเฟิร์นรู้สึกว่ามันควรจะเป็นวันที่ดีแฮปปี้มีความสุขวันดีๆฉันแต่งงานอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เฟิร์นกลายเป็นเหมือนลูกโป่งที่อัดลมเข้าไปเรื่อยๆไม่มีช่องระบายออกมาเลยแล้วลูกโป่งมันก็มีจำกัดของมันเลยทำให้เฟิร์นกลายเป็นแพนิคถ้าใครติดตามมาก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบเฟิร์นเป็น depression นะเฟิร์นเป็นซึมเศร้านะอะไรเงี้ยแต่ว่าแพนิคเป็นอาการที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเฟิร์นแบบจริงจังมาก่อนแล้ววันที่เกิดขึ้นน่ะเฟิร์นไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าแพนิคมีอยู่วันหนึ่งเฟิร์นไปถ่ายละครแล้วอยู่ๆอ่ะใจเฟิร์นมันเต้นแบบรัวเหมือนมีคนมาทุบหัวใจเฟิร์นเหมือนมีคนมาตีกลองอยู่ข้างในหัวใจอ่ะมันกระวนกระวายไปหมดมันอยู่ไม่ได้อ่ะมันคือความรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยู่ไม่ได้อ่ะมันรู้แค่ว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะแต่ก็ประคองให้มันผ่านไปเพราะว่าตอนนั้นก็ทำงานอยู่อะไรเงี้ยจนตอนกลางคืนจะนอนหลับตาปุ๊บมาอีกแล้วอ่ะมีคนรัวกองข้างในใจเฟิร์นอีกแล้วอ่ะอย่างรุนแรงมากๆแล้วเฟิร์นก็บอกพี่บอมว่าเฟิร์นไม่รู้ทำไมแต่ว่าเฟิร์นอยู่ไม่ได้เฟิร์นไม่โอเคเฟิร์นรู้สึกกระวนกระวายไปหมดเฟิร์นกังวลโดยที่ไม่รู้ว่ากังวลอะไรเฟิร์นเป็นอะไรอ่ะเฟิร์นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเฟิร์นอะไรเงี้ยก็เสิร์ช Google ค่ะเสิร์ช Google นอนไม่หลับใจเต้นแรงแล้วก็พบว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคหัวใจเหรอทำไงดีวะยังไม่ทันแต่งงานเลยอะแบบนี่เรากำลังจะตายเหรอเรากำลังจะไม่ได้ทำอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำหรออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าฉันตกใจอะไรฉันอาจจะตายเลยก็ได้นะอยากมีลูกอะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยจะตายซะแล้วหรออะไรเงี้ยเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยจะร้องไห้ละแต่ตอนนั้นอะคืนนั้นคือก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบเปิดเสียงแบบ healing sound อะไรเงี้ยฟังแล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาทุกอย่างดูเหมือนจะปกติมากๆเราก็เฮ้ยโอเคแล้วไม่ได้เป็นไรแล้วสงสัยว่าวานเหนื่อยมั้งอะไรเงี้ยวันต่อมาเที่ยงปุ๊บเอาอีกแล้วมาอีกแล้วตอนถ่ายละครอีกแล้วเหมือนกันอยู่ๆก็แบบรู้สึกใจเต้นแรงแล้วเขานี่น้ำตาไหลโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้อะมันแค่น้ำตาไหลออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็กระวนกระวายก็เลยใช้วิธีเดิมก็คือวิ่งไปหยิบหูฟังเสียบหูฟังแล้วก็เปิดเสียงแบบ healing sound แบบ Tibetan bow อะไรอย่างเงี้ยฟังมันก็หัวใจก็เต้นช้าลงช้าลงแล้วค่อยๆกลับมาปกติแต่ตอนนั้นรู้แล้วว่าอันเนี้ยไม่ใช่โรคหัวใจละแล้วอยู่ๆมันก็มีคำหนึ่งที่เด้งเข้ามาในหัวเฟิร์นก็คือคำว่า panic ก็เลยลองเสิร์ชอาการ panic แล้วปรากฏว่ามันใช่ทุกข้อเลยทุกคนก็เลยเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเรียกว่าแพนิคหรอก็เลยคุยกับตัวเองว่าแบบมันเกิดจากอะไรคุยกับตัวเองไปมาจนได้รู้ว่าไอ้ที่เป็นแพนิคเนี่ยมันเกิดจากการที่อย่างที่เฟิร์นบอกว่าเราปฏิเสธความรู้สึกตัวเองแล้วเราก็เก็บแล้วเราก็โกหกตัวเองไปเรื่อยว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ระบายมันออกมาเลยก็เลยระเบิดออกมาในรูปแบบของแพนิคแบบนั้นอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบอยากร้องไห้เลยแล้วมันก็ไปสุดทางมากคือตอนนั้นเฟิร์นร้องไห้แบบทุกวันทุกคืนตลอดเวลาจากที่ไม่เคยบอกพี่บอมเลยว่าเครียดก็บอกเครียดมากนั่งเล่าให้ฟังเลยว่าแบบมีอะไรที่เครียดบ้างอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเทิร์นแบบเป็นแบบซึมเศร้าที่รุนแรงมากช่วงก่อนแต่งทุกคนถามว่าทำไมจะแต่งงานแล้วหน้าตาแบบดูแบบบ่นบอกขนาดนี้อะไรเงี้ยช่วงนั้นคือเฟิร์นรู้สึกเหมือนแบบมีเมฆสีเทาๆกับฝนที่ตกลงมาใส่เฟิร์นตลอดเวลาจนมันรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วอะมันแย่มากมันแบบมันดาวมากแล้วมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเฟิร์นก็เกิดระบบป้องกันตัวเองขึ้นมาอีกครั้งโดยการชัตดาวน์ความรู้สึกทุกอย่างไม่เศร้าไม่ดีใจไม่อะไรเลยซึ่งมันมีผลกับการทำงานของเฟิร์นมากเพราะว่าการทำงานของเฟิร์นมันต้องใช้ความละเอียดอ่อนในความรู้สึกอะไรมันกระทบใจแล้วแสดงออกไปแต่ช่วงนั้นน่ะไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆเหมือนแบบเราเล่นละครเนอะพอถึงซีนที่มันจะต้องเสียใจพอใจมันเริ่มแบบเริ่มวืบอะเฟิร์นรู้สึกเหมือนโดนชักปลั๊กออกแล้วเฟิร์นก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลยแล้วมันทรมานมากเพราะว่าเราทำงานอะนึกออกปะตอนนั้นก็เลยต้องแบบ
กอดตัวเองปลอบตัวเองแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะใบเฟิร์นอันเนี้ยคือการทำงานความรู้สึกเสียใจที่เกิดขึ้นอยู่อะมันเราทำงานอยู่เราร้องไห้ได้ไม่เป็นไรร้องเลยแต่มันร้องไม่ได้อะมันเพิ่งมาหายตอนแบบวันงานแต่งเลยแหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มกลับมารู้สึกว่าเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีความสุขว่ะอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นมันเป็นวันที่แบบมีความสุขมากที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเป็นวันที่ได้รู้สึกว่ายิ้มตลอดเวลาเป็นวันที่รู้สึกว่าฉันสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าย้อนเวลาได้ก็คงบอกตัวเองว่าแบบไม่ต้องเครียดขนาดนั้นหรอกมันจะออกมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฟิร์นมีทำคลิปรีแคปงานแต่งไว้นะคะ เพื่อที่จะตบบ่าให้กำลังใจเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนเผื่อว่าแบบถ้าใครกำลังจะแต่งงานก็ย้อนไปดูคลิปนั้นได้คิดว่าน่าจะแบบพอให้กำลังใจหรือให้แรงบันดาลใจอะไรได้บ้างนะคะโอเคค่ะมาต่อนะคะหลังจากที่พูดเรื่องงานแต่งไปแล้วมันก็จะมีคำถามที่ตามมาหลายๆคำถามว่าแบบเฟิร์นจะยังเล่นละครอยู่หรือเปล่าก็เลยคิดว่าเป็นหัวข้อต่อไปที่จะพูดเนาะก็คือเรื่องการเล่นละครนะคะไม่รู้ว่ามีใครสังเกตได้หรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเฟิร์นน่ะไม่มีละครเล่นมา2 ปีที่ผ่านมาอันนี้คือไม่นับปีนี้นะเฟิร์นไม่มีละครเลยนะคะตอนแรกอะพอเราไม่มีละครมา2 ปีอะเราก็คิดว่าเราคงไม่มีอะไรทำในตรงนี้ในช่วงเวลาหลังจากนี้ไปอีกสักแบบ2-3 ปีก็คงไม่ได้มีอะไรให้ทำแล้วละมั้งมันก็เลยทำให้เฟิร์นเนี่ยแพลนที่อยากจะมีครอบครัวเลยหลังแต่งงานอันนี้คือแพลนของเมื่อต้นปี2022นะซึ่งก็ถามว่าทำไมถึงไม่มีละครเลย2 ปีที่ผ่านมาเอาจริงๆเฟิร์นไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้แบบเรื่องมากหรือไม่รับหรืออะไรนะมันแค่ไม่มีจริงๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเฟิร์นอาจจะไม่ดีพอไม่ร้องไห้นะมันอาจจะเพราะว่าเฟิร์นไม่ดีพอหรือว่าไม่สวยพอจริงๆก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าเฟิร์นไม่เต็มที่หรือเปล่าไม่ใช่เฟิร์นกล้าพูดว่าไม่ใช่มันก็อาจจะมีจริงๆในช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นไม่ดีสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในเรามันบอบช้ำไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเราแม่งไม่ดีเรามันไม่เก่งเรามันไม่สวยต่อให้มีความตั้งใจที่เต็มเปี่ยมมันก็จะทำออกมาได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันคืองานศิลปะนึกออกปะมันไม่ได้เป็นงานที่แบบมาคำนวณมีสูตรตายตัวหรืออะไรมันใช้ข้างในทุกอย่างของเราในการแสดงออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นข้างในมันต้องพร้อมอะสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้จากชีวิตปีนี้การมีบ้านกันรดน้ำต้นไม้ทางบ้านด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือต้นไม้ทุกต้นน่ะมันไม่สามารถดูแลด้วยวิธีเดียวกันได้หมดบางต้นชอบน้ำเยอะบางต้นชอบน้ำน้อยบางต้นชอบแดดบางต้นชอบความชื้นเฟิร์นคงไม่ใช่ต้นไม้ที่สามารถที่จะเติบโตด้วยการลดน้ำร้อนมั้งแต่ถามว่าต้นไม้ต้นนี้สู้ไหมโคตรสู้เลยเต็มที่มากอยากที่จะออกดอกออกผลให้สวยงามที่สุดมากๆแต่ว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ต้นไม้ต้นนี้ไม่สามารถที่จะเติบโตได้สวยงามขนาดนั้นอะไรเงี้ยถามว่าเฟิร์นเสียใจไหมกับช่วงเวลาที่มันหายไปหรือเสียดายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าเฟิร์นไม่รีเกรทเลยนะเพราะว่าในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมาเฟิร์นใช้เวลาในการฮีลลิ่งสภาพจิตใจของตัวเองที่มันก็เป็นแผลไปเยอะมากเหมือนกันอะไรเงี้ยมันค่อยๆดีขึ้นทุกวันนี้เฟิร์นไม่ได้ดีได้100%หรอกแต่ว่าเฟิร์นรักตัวเองได้มากขึ้นให้อภัยตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็มองตัวเองในแง่ดีได้มากขึ้นถามว่ามันคุ้มไหมเฟิร์นว่ามันคุ้มนะถ้าวันหนึ่งที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเริ่มไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเราเริ่มที่จะรักตัวเองน้อยลงแล้วเราก็เดินไปถึงจุดที่วันหนึ่งเราถามตัวเองว่าการรักตัวเองมันคืออะไรวะแล้วฉันจะอยู่ต่อไปทำไมถ้าฉันไม่เห็นความหมายของการอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยมันจะน่ากลัวมากถ้าเรารักตัวเองไม่ว่าเราจะเจออะไรเราจะผ่านเหตุการณ์ไหนมันจะผ่านไปได้เพราะเราจะประคองตัวเองให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยสิ่งที่สูญเสียไปกับสิ่งที่ได้มาคือตัวเราเอง self value self esteem อะไรเงี้ยสำหรับเฟิร์นคือมันคุ้ม
แล้วก็ยังไงต่อใช่ไหมคือไม่มีละครมา2 ปีแล้วก็แผนที่แบบโอเคงั้นเดี๋ยวแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวเลยละกันแต่กลายเป็นว่าเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะคะก็มีละครติดต่อมา2 เรื่องตอนนั้นก็ลังเลมากเหมือนกันนะว่าแบบเอาไงดีวะเพราะว่ามันก็แบบเหมือนมีแพลนชีวิตไว้แล้วว่าเฮ้ยเราก็แบบตั้งเป้าว่าอยากมีครอบครัวแล้วพอแบบตั้งเป้าไว้แล้วอ่ะมันเห็นภาพแล้วอ่ะมันก็อยากที่จะแบบมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจรับละคร2 เรื่องนี้นะคะจริงๆเฟิร์นชอบเล่นละครมากตั้งแต่เด็กอ่ะมันเป็นแบบความฝันแรกของเฟิร์นเลยอ่ะขอทำส่งท้ายหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็แบบได้โอกาสแล้วที่จะส่งท้ายกับงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปมีครอบครัวอย่างที่ต้องการด้วยไทม์ไลน์อะไรที่มันแบบก็ลงตัวอยู่แล้วอะก็เลยคิดว่านี่แหละ2 เรื่องนี้ประกอบกับอีกเรื่องที่คิดว่าก็น่าจะได้ออนแอร์ปีหน้าเพราะฉะนั้นคิดว่าปีหน้าจะได้ดูละครกันแบบ3 เรื่องเลย3 เรื่องส่งท้ายก่อนที่เฟิร์นจะต้องไปทำตามแพลนของชีวิตตัวเองแต่ว่าในอนาคตอะถ้ามันมีโอกาสเฟิร์นก็ยังอยากจะกลับมาเพราะว่าอย่างที่เฟิร์นบอกว่ามันคือความฝันแรกกว่าจะได้มาถึงตรงนี้คือมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วเฟิร์นก็มีความสุขมากๆนะความโชคดีคือเฟิร์นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดกับบทนางเอกอยู่แล้วด้วยเฟิร์นพูดมาตลอดจริงๆว่าเฟิร์นอยากเป็นศิลปินเฟิร์นอยากเป็นนักแสดงที่ถ้าใครเห็นชื่อเฟิร์นเห็นหน้าเฟิร์นแล้วจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าดูเรื่องนี้มันดีเฟิร์นอยากที่จะให้คนทำงานเห็นชื่อเฟิร์นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเอาคนนี้มาเล่นอะไว้ใจได้ว่าเขาจะทำได้แล้วก็อยากร่วมงานด้วยไม่รู้เหมือนกันอนาคตเป็นยังไงเฟิร์นอาจจะจบแค่3 เรื่องนี้แล้วก็หายไปเป็นคุณแม่ยาวๆเลยก็ได้ก็เดี๋ยวยังไงรอดูกันละกันนะคะ2-3 ปีที่หายไปก็มีหลายคนมากๆเลยที่ยังแบบยังทักมายังคอมเมนต์ว่าแบบอยากดูละครเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนยังไม่ลืมนะคะนี่แหละอนาคตเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฟิร์นในทุกๆบทบาทของชีวิตเฟิร์นด้วยนะคะมาหัวข้อต่อไปนะคะก็คือไบโวยาชนั่นเองนะคะหรือว่าไบโวยาชแต่ตอนนี้ไบโวยาชมันไม่ใช่แค่เฟิร์นแล้วอ่ะมันคือการที่เรามีทีมแล้วอ่ะรีแคปปีที่แล้วอ่ะเฟิร์นก็ได้พูดเนาะเฟิร์นกำลังที่จะขยายทีมซึ่งปีนี้มันเป็นปีที่คำว่าขยายทีมมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริงๆเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ติดนิสัยกับการทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็รับคนเข้ามาทำงานด้วยกันนะคะซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งของเฟิร์นเลยอะการตั้งบริษัทตอนแรกอะไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกแต่การที่แบบเราจะไม่ทำงานคนเดียวอีกต่อไปเป็นเรื่องยากมากเฟิร์นโตมาแบบเป็นคนไม่กล้าเสี่ยงไม่ค่อยกล้าลองผิดลองถูกเราอาจจะโตมากับความที่แบบพยายามจ่ายให้น้อยแต่คุ้มค่าแต่ว่าการทำบริษัทมันไม่สามารถที่จะแบบมีแนวคิดแบบนั้นได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีมากที่แบบเรามีพี่บอมเป็นเหมือนคนที่คอยเทรนเราในฝั่งการแบบบริหารอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นทั้งแบบบริหารเป็นหัวหน้าคนมีบริษัทของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราจะได้อะไรจากพี่บอมเยอะมากๆคือเฟิร์นไม่เคยเป็นหัวหน้าคนมาก่อนเฟิร์นทำงานคนเดียวอ่ะเข้าใจปะคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเป็นคนที่มีเอมพัตตีเฟิร์นเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นเยอะมากนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยการบริหารคนมันไม่น่ายากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมาเป็นหัวหน้าคนจริงๆอ่ะมันแค่นั้นมันไม่ได้อ่ะมันไม่พออ่ะอย่างเช่นปกติอ่ะเฟิร์นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าคอมเมนต์อะไรใครเลยอันนี้ไม่ได้พูดถึงความเป็นหัวหน้าลูกน้องนะแต่ว่าเป็นแบบชีวิตทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคนจะเสียใจหรือแบบเขาฟังไปแล้วเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดถูกต้องไหมหรือมันจะทำให้เขารู้สึกแย่กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคอมเมนต์และนี่คือข้อเสียเพราะเฟิร์นเป็นคนที่นับถอยหลังแล้วก็ระเบิดตูมจบแต่ว่าการที่มาเปิดบริษัทการที่แบบต้องทำงานกับคนอื่นการที่มีลูกน้องมันเป็นอะไรที่ทำให้เฟิร์นต้องฝึกตัวเองในการแบบมีอะไรพูดคอมเมนต์ต้องกล้าที่จะคอมเมนต์ซึ่งมันยากสำหรับเฟิร์นมากเลยทุกคนแต่พี่วอมบอกเฟิร์นว่าถ้าเฟิร์นแบบไม่พูดไม่คอมเมนต์ไม่มีใครหรอกที่จะทำตามเฟิร์นได้ถูกใจเฟิร์นจะไม่สามารถเทรนใครได้พี่วอมบอกว่าคนเก่งไม่ใช่คนที่ทำงานคนเดียวได้เก่งแต่คือคนที่สามารถที่จะเทรนหรือส่งต่องานแล้วให้เขาเติบโตไปพร้อมกับเราได้นั่นแหละถือจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าที่เก่งที่ดีไม่ใช่หัวหน้าที่ทำงานคนเดียวปีนี้ก็ภูมิใจในตัวเองนะรู้สึกว่าเป็นคนที่กล้าที่จะพูดกล้าที่จะคอมเมนต์มากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่แบบตบมือให้ตัวเองอะสิ่งที่แบบพยายามทำอยู่ก็คือการพยายามให้คนอื่นสามารถช่วยเราทำงานได้แหละอย่างเช่นแบบจริงๆเรื่องตัดต่ออย่างเงี้ยคือเฟิร์นว่าเฟิร์นเป็นคนดีเทลเยอะมากๆอะเฟิร์นเป็นคนที่แบบ1 วินาทีนั้นที่เฟิร์นแบบรู้สึกว่ามีทำไมอะเฟิร์นก็ตัดออกนะแค่1 วิเฟิร์นก็ตัดเพราะฉะนั้นอะเมื่อก่อนเฟิร์นจะเป็นคนที่เรียงดราฟต์แรกเองหมดเลยแล้วก็ส่งให้คนตัดต่อไปทำต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบมีหลายอย่างช่วงก่อนแต่งงานแบบมีละครมีงานแต่งมีแบบ
อะไรหลายอย่างมากแล้วมันทำให้เราไม่ไหวอ่ะช่วงแบบเนี้ยท้ายๆของปีเลยเป็นช่วงที่เฟิร์นเพิ่งจะส่งต่องานให้คนตัดต่อแบบ100%คือเฟิร์นจะไม่อยู่ในการตัดต่ออีกแล้วหมายถึงว่าเฟิร์นจะแค่ตรวจแก้เคยคิดเหมือนกันว่ามันจะเหนื่อยไหมวะกับการแบบมาแก้เป็นวินาทีเพราะเฟิร์นเป็นคนจุกจิกมากๆอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คืออย่างที่บอมสอนแหละว่ามันก็ต้องจูนกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่มีทางที่เฟิร์นจะรู้สึกว่าไม่อยากเหนื่อยกับการตรวจงานหรือแบบการแก้งานก็เลยทำเองอะสุดท้ายเฟิร์นก็จะเบิร์นเอาท์ในวันหนึ่งเพราะว่าเฟิร์นอาจจะแบบเหนื่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำแล้วก็กลายเป็นว่ามันเหนื่อยน้อยลงเยอะเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นสเต็ปที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอะพี่บอมเป็นคนที่ไม่ได้บอกให้เฟิร์นต้องทำอันนี้อย่าทำอันนี้พี่ว่าอันนี้ไม่ดีไม่เหมาะคือเขาจะไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่พี่บอมจะเป็นคนที่แบบถ้าเฟิร์นขอคำแนะนำเขาก็จะให้คำแนะนำมาแต่เฟิร์นเป็นคนดื้อหรอก็คิดว่าคำแนะนำของพี่บอมก็ดีนะแต่ว่าฉันมีความคิดเป็นของตัวเองที่ไม่อะฉันจะทำอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่พี่บอมแนะนำและก็เลือกทำอย่างที่ตัวเองอยากทำมากกว่าซึ่งผลปรากฏว่าทุกครั้งอะสิ่งที่เฟิร์นคิดมันจะไม่เวิร์กหรือมันจะไม่ดีหรือมันจะแบบกูไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าถ้าเฟิร์นทำตามพี่บอมตอนนั้นนะมันคงจะดีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อดีข้อหนึ่งของพี่บอมคือเขาเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมเลยสมมุติถ้าเฟิร์นกลับมาฟีดแบ็กว่าเธอเนี่ยสิ่งที่เราคุยกันตอนนั้นที่เธอแนะนำมาแล้วเราไม่ยอมทำตามอะสุดท้ายมันเป็นอย่างที่เธอบอกจริงๆด้วยอะไรเงี้ยมันจะไม่มีคำว่าแบบก็พี่บอกเธอแล้วป่ะหรือแบบก็เคยพูดแล้วทำไมไม่เชื่อคือไม่มีสิ่งนั้นออกมาจากพี่บอมเลยพี่บอมจะบอกเฟิร์นแค่ว่าพี่รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าบอกไปอะเธอก็คงไม่ทำหรอกแล้วพี่ก็เลยคิดว่าให้เธออะได้เจอเรื่องนั้นด้วยตัวเองเพราะพี่เชื่อว่าประสบการณ์ชีวิตอะมันจะสอนเธอได้ดีกว่าที่พี่สอนเธอด้วยซ้ำมันเลยทำให้เรากล้าที่จะคุยกับพี่บอมตลอดกล้าที่จะถกกล้าที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเพราะเรารู้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้พี่บอมให้อิสระเราเต็มที่มากแล้วก็ถ้าวันหนึ่งที่สิ่งที่เราเลือกมันผิดอะเราจะไม่โดนซ้ำเติมและเหยียบย่ำจากคนคนนี้ซึ่งการที่พี่บอมทำแบบนั้นกับเฟิร์นมาอยู่เรื่อยๆมันทำให้เฟิร์นกล้าที่จะลองผิดลองถูกมากขึ้นเรากล้าที่จะผิดพลาดแล้วในวันที่เราผิดพลาดเราก็สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้นอะแล้วก็ไม่ซ้ำเติมตัวเองคือเฟิร์นเป็นคนที่ซ้ำเติมตัวเองเยอะมากเลยนะเวลาที่ทำอะไรผิดสักอย่างเฟิร์นจะแบบตอกย้ำอยู่กับความผิดตัวเองอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยการที่มีพี่บอมเป็นคนที่ทำให้แบบรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผิดพลาดมันคือประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่เรียนรู้แล้วก็แบบเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนข้างในเฟิร์นเหมือนกันว่าให้บอกตัวเองว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่เดี๋ยวลองใหม่ไม่เป็นไรมันคือประสบการณ์ไม่เป็นไรมันคือการเรียนรู้อะไรเงี้ยไม่ได้ทุกครั้งนะเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบลงโทษตัวเองกล่าวโทษตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองมาตลอดเกือบ30 ปีแล้วอะมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ในแบบปีเดียวแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีว่ามันกำลังจะดีขึ้นอะไรเงี้ยกลับมาช่วงอวยแฟนอีกแล้ว สลับเนาะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะตอนนี้คนดูก็คืองงละดิฉันก็งงเหมือนกันแต่ถามว่าการทำไม่เรียกว่า YouTube ละกันเพราะว่าจริงๆเฟิร์นมีทุกช่องทางเลยอะเฟิร์นไม่เรียกตัวเองว่าเป็นยูทูบเบอร์ละกันเฟิร์นเรียกตัวเองว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ละกันการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันเป็นความสุขของเฟิร์นขนาดนั้นไหมจริงๆมันเป็นความสุขแต่ว่ามันก็เป็นความสุขที่ทำให้เฟิร์นทุกข์ใจมากเช่นกันค่ะเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนปล่อยวางยากแหละอย่างที่บอกแล้วก็เป็นคนคาดหวังเยอะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นตั้งใจทำทุกคอนเทนต์เลยอะแต่ทำไมมันไปไม่ได้ไกลกว่านี้สักทีทำไมมันถึงอยู่ได้แค่นี้คนที่เริ่มหลังเราเขาไปไกลกว่าเราเยอะมากแล้วอะหรือคอนเทนต์ที่คนเรียกว่าแบบเป็นคอนเทนต์ที่แบบเป็นทางลบกับสังคมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยทำไมมันถึงแบบไปได้ไกลจังเลยแต่เราที่แบบทำรีเสิร์ชเยอะมากกว่าจะออกแต่ละคอนเทนต์คิดอะไรเยอะมากกว่าจะออกแต่ละคอนเทนต์แต่ทำไมมันแบบมันไม่ไปไหนอะแล้วมันมีผลทางจิตใจของเฟิร์นมากเพราะว่าทุกครั้งเวลาลงคอนเทนต์อะไรไปอะพอตัวเลขมันน้อยปุ๊บอะโหเฟิร์นดาวมากแล้วส่วนใหญ่คอนเทนต์ที่ลงอะ engage มันก็น้อยไงมันก็เลยทำให้สภาพจิตใจส่วนใหญ่ของเฟิร์นแล้วอะมันจะอยู่แบบฉันมันไม่ดีฉันแย่คนไม่ได้อยากดูฉันไม่มีอะไรดีฉันไม่มีอะไรให้คนอยากติดตามเลยอะไรเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยตลอดอะอยากเลิกทำอยู่เรื่อยๆเลยอะเรื่อยๆจริงๆเพราะว่ารู้ว่ามันแบบกัดกินสภาพจิตใจแบบประมาณนึงอะเฟิร์นยอมรับว่าเฟิร์นค่อนข้างหลงทางเหมือนกันนะกับการทำคอนเทนต์ช่วงหลังๆเพราะว่าจริงๆแล้วเฟิร์นอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบดีเทลข้อมูลเยอะข้อมูลแน่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนบล็อกนี้ตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่คนชอบดูกลับเป็นอะไรที่กระชับเข้าใจง่ายย่อยง่ายที่สุดตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ถนัดแนวนั้นเลยอะแต่ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฟิร์นก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันกระชับขึ้นเร็วขึ้นตลกขึ้น
คือถามว่าเฟิร์นเป็นคนตลกไหมเฟิร์นอาจจะเป็นคนตลกที่แบบด้วยคนเห็นเราตลกอะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบสามารถจะปล่อยมุกหรือคิดมุกอะไรได้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยบางทีก็ถามตัวเองว่าเราควรทำอะไรดีวะเราควรทำในสิ่งที่แบบเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็ชอบแต่ว่าคนอาจจะไม่ดูเลยก็ได้นะหรือเราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบที่คนอาจจะชอบได้มากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งปีที่ผ่านมาเฟิร์นอาจจะค่อนข้างเลือกช้อยที่2ก็คือพยายามเปลี่ยนอะไรบางอย่างผลปรากฏว่าคนก็ไม่ดูอยู่ดี ก็เลยทำให้แบบเนี่ยแหละช่วงอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่เฟิร์นสงสัยมากเลยว่าแล้วเฟิร์นจะทำยังไงต่อไปวะกับปีหน้าของเฟิร์นควรจะเป็นตัวเองกลับไปเป็นตัวเองเลย100%แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าใครจะดูไม่ดูหรอแต่มันก็ไม่ได้ไงมันเป็นอาชีพมันก็ออกปะเป็นช่วงที่สับสนอยู่ค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่แล้วก็ยังมีความงอแงว่าไม่อยากทำแล้วอะอยู่ตลอดเลยอะแต่ก็ไม่ได้อะเพราะว่าตอนนี้มันคืออย่างเดียวที่เหลืออยู่และเป็นของเฟิร์นจริงๆมันก็ต้องสู้ต่อไปอะก็แค่ต้องหาแนวทางที่จะดีที่สุดที่เรายังได้เป็นตัวเองเรายังมีความสุขแล้วก็คนยังอยากดูเราอยู่ไม่รู้มีใครดูถึงมาตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีช่วยบอกเฟิร์นหน่อยได้ไหมว่าชอบอะไรอ่ะชอบอะไรในเฟิร์นเหรอที่ยังดูกันอยู่อ่ะเพราะเฟิร์นไม่แน่ใจเลยว่าเฟิร์นควรจะทำยังไงหรือว่าเป็นยังไงต่ออย่างเล่าคอนเทนต์ที่เฟิร์นชอบมาให้ฟังละกันจริงๆแล้วที่เฟิร์นชอบแล้วก็ภูมิใจมากที่สุดเลยนะของปีนี้คือคอนเทนต์คนพิการแต่ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่คนดูน้อยที่สุดของปีมันเป็นคอนเทนต์ที่เฟิร์นตั้งใจทำมากเฟิร์นรีเสิร์ชเยอะเฟิร์นคุยเยอะมากแล้วความตั้งใจของเฟิร์นคือเฟิร์นจะไม่ทำให้มันดราม่าเฟิร์นจะไม่ชูว่าแบบคนพิการน่าสงสารไม่อยากจะมีดนตรีบิวไม่อยากจะซูมไปที่ความพิการของเขาเพื่อดึงมันมาเป็นจุดขายแต่ว่าเฟิร์นตั้งใจจะทำคอนเทนต์นั้นออกมาให้เป็นแบบเรามีเพื่อนเป็นคนพิการแล้วเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันแล้วการไปเที่ยวของเรามันเป็นยังไงหรือว่าโอเคมันอาจจะมีข้อจำกัดแล้วข้อจำกัดมันคืออะไรอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเพราะว่าพอเราไม่ได้แบบขยี้เข้มข้นความดราม่าอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้แบบคลิปนั้นไม่ได้มีกระแสอะไรมากมายคนดูน้อยมากไม่ได้เยอะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เฟิร์นเฟลมากของปีเนี้ยว่าแบบการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จอะรู้ป่าวว่าจริงๆมันมีคอมเมนต์ที่ดีเยอะมากอย่างเช่นแบบคนพิการมาเป็นขอบคุณว่าแบบทำให้คนเข้าใจเขามากขึ้นหรือว่าคนที่มีคนพิการเป็นคนในครอบครัวมาเป็นขอบคุณว่าแบบมันทำให้คนนอกได้เข้าใจมุมคนที่ต้องอยู่กับคนพิการมากขึ้นหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคนพิการเลยก็มาเป็นว่าแบบคลิปเราทำให้เขาเข้าใจและเปิดโลกมากจริงๆเฟิร์นควรมองแบบสิ่งนั้นมากกว่าตัวเลขใช่ไหมล่ะแต่ก็นั่นแหละสิ่งที่เฟิร์นไม่ชอบตัวเองคือทำไมเฟิร์นถึงให้ความสำคัญกับให้คุณค่ากับแบบตัวเลขมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ต่อมาที่ชอบนะคะก็คือม็อบชาวนาอันนั้นเกิดจากการที่เราแค่สงสัยจริงๆว่าแบบเขามาทำอะไรกันมันมีปัญหาอะไรหรออะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปถ่ายคลิปด้วยความสงสัยส่วนตัวคอนเทนต์นั้นอะตัวเลขก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันทำให้เกิดกระแสสังคมขึ้นมาเฉยเลยแล้วสิ่งที่มันดีไปกว่านั้นคือทำให้คนที่ไม่รับรู้ปัญหาของชาวนาได้รับรู้แล้วก็ณวันนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงคือคนข้างบนก็สัญญาว่าจะลงมาช่วย ซึ่งเฟิร์นไม่ใช่คนเดียวที่ทำให้มันเกิดกระแสแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นกระแสขึ้นมาแล้ววันนั้นมันก็ช่วยพวกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปมาถึงวันนี้แล้วคนข้างบนไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับชาวนาก็ตามอะไรเงี้ยและชาวนาก็กลับมากันใหม่อีกรอบแต่ว่ามันทำให้เฟิร์นรู้ว่าเฮ้ยไอความเป็นคนตัวเล็กๆที่เสียงน้อยๆไม่ได้ดังหรืออะไรมากมายอย่างเราอะบางทีมันก็สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ชอบมากของปีนี้ก็คือโตไปด้วยกันนะคะที่ EP แรกออกกับอีมาริสาตั้งแต่ช่วงกลางๆปี
จนถึงตอนนี้ก็ยังมี EP เดียว มันเป็นรายการที่ตั้งใจมากแล้วก็ไม่อยากทำผ่านๆแล้วก็ถ้ารู้ว่ามันจะยังแบบไม่ดีอ่ะก็จะไม่ทำ EP แรกออกกับอีฟคุยเรื่องของความเป็นเพื่อนความเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมคือคนดูไม่เยอะเนี่ยเห็นว่าทุกคลิปที่เฟิร์นชอบมากของปีนี้เป็นอะไรที่แบบคนดูน้อยตลอดเลยอะแต่ว่ามันเป็น EP ที่มีคุณค่าทางจิตใจมากเหมือนกันคือถ้าพูดถึงตัวเลขคนแชร์คนดูอะไม่เยอะจริงแต่ว่าคอมเมนต์ของคลิปนั้นนะค่อนข้างดีมากมันทำให้ใครหลายๆคนได้รีเฟล็กกับชีวิตเหมือนกันว่าเราเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนกันความอิจฉาเพื่อนความรู้สึกแย่กับเพื่อนสนิทตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคนที่ทักหลังไมค์มาปรึกษามีหลายคนที่คอมเมนต์ว่าแบบมันมีประโยชน์กับชีวิตเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าดีใจเหมือนกันนะที่คอนเทนต์เรามันก็ได้มีประโยชน์กับใครอะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องตบตีกับตัวเองว่าแล้วสรุปเราจะให้ความสำคัญกับอะไรเราจะให้ความสำคัญกับตัวเลขหรือเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นได้รับจากเราอะไรเงี้ยแน่นอนว่าถ้าทุกคนตอบทุกคนก็จะต้องบอกว่าเฮ้ยการที่คลิปเรามันส่งผลอะไรกับชีวิตใครมันก็ต้องดีแล้วดีเราก็ต้องให้ความสำคัญกับข้อหลังสิแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เฟิร์นทำอยู่ตอนนี้มันคืออาชีพซึ่งการเป็นอาชีพอะมันก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวเลขในการการันตีว่าจ้างงานฉันได้เพราะว่ามันจะมีคนดูเยอะแล้วมันจะมีคนเห็นสินค้าของคุณเยอะนะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าตัวเลขนั้นมันน้อยอะก็ไม่รู้ดิวันหนึ่งเราก็อาจจะไม่สามารถทำมันต่อไปได้แล้วหรือว่าเราอาจจะต้องไปหาอาชีพอื่นที่มีเงินมากพอแล้วทำอันนี้เป็นแค่งานอดิเรกแต่ณวันเนี้ยตอนเนี้ยถ้ามันยังเป็นงานหลักอะเฟิร์นก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องตัวเลขได้นึกออกปะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองดูว่าชีวิตมันจะพาเฟิร์นไปจุดไหนต่อแต่ว่าถ้าใครดูอยู่ตอนนี้ก็อยากให้รู้ว่าตัวเลขสำคัญกับเฟิร์นมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดแชร์ให้เฟิร์นหน่อยนะคะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เวลาคน engage กับโพสต์เฟิร์นกดไลค์คอมเมนต์หรือกดแชร์มันมีผลกับสภาพจิตใจเฟิร์นเยอะมากจริงๆหลายๆครั้งที่งอแงว่าไม่อยากทำต่อแล้วอ่ะก็จะได้คอมเมนต์จากคนดูว่าแบบคอนเทนต์ของเฟิร์นมันมีคุณค่ากับชีวิตของเขามากแค่ไหนนั่นคือกำลังใจที่เฟิร์นทำต่อก็จะพยายามสู้ต่อไปละกันนะคะแต่ว่ามันมีอย่างนึงที่อยากจะแบบพูดก็คือเฟิร์นดีใจมากเลยอ่ะที่ปีที่แล้วเฟิร์นได้ทำงานกับเทพลีลาด้วยคือจริงๆอ่ะตอนแรกทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปที่เฟิร์นไปร่วมงานกับเทพลีลาก็ควรจะเป็นปีนี้แต่ว่าเขาก็มีเลื่อนไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นก็ต้นปีหน้าน่าจะได้ดูกันก็อยากให้รอดูนะคะคือเฟิร์นต้องบอกว่าเทพลีลาเป็นหนึ่งในไม่กี่ช่องที่แบบเฟิร์นเรียกว่าเฟิร์นเป็น FC เขาอะแบบจริงจังแบบดูตลอดทุกคลิปชอบคอนเทนต์เขามากชอบทีมเขามากรู้สึกว่าแบบเก่งในการคิดคอนเทนต์มากแล้วก็ชอบคาแรคเตอร์ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูมาตลอดแล้วก็เฟิร์นกับพี่เติร์ด follow กันในTwitter แต่ว่าไม่เคยคุยกันเลยจนวันนึงแบบพี่เติร์ดติดต่อมาว่าแบบเฮ้ยอยากให้ไปออกเทพลีลาช็อกอะมันเป็นความช็อกเลยอะคือเรารู้สึกว่าเราเป็นช่องเล็กๆอันนี้มันคือความไม่มั่นใจในส่วนตัวเฟิร์นมาตลอดว่าเฟิร์นรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่ตัวเล็กมากที่ไม่ว่าจะไปออกช่องใครเฟิร์นก็จะไม่สามารถเพิ่ม engage อะไรให้เขาได้เพราะขนาดว่าตัวเฟิร์นยังไม่สามารถเพิ่ม engage ให้ตัวเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยการที่มีช่องใหญ่โดยเฉพาะเป็นช่องที่เราชื่นชอบเขามากๆอยู่แล้วอะมาเชิญเราไปออกอะกับคลิปที่เขาก็ต้องไว้ใจในความสามารถเราอยู่เหมือนกันนะเขาถึงเชิญมาออกอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบดีใจมากอะรู้สึกว่าเราเป็นตัวจิ๋วอะเหมือนไลฝุ่นอะในขณะที่เขาคือแบบช่องที่ยิ่งใหญ่มากอะวันที่พี่เต๋อชวนเฟิร์นคิดอย่างนั้นจริงๆว่าแบบพี่เห็นดูด้วยเหรอคะคือฉันรู้สึกว่าฉันเป็นผีล่องลอยแล้วก็แบบเฮ้ยเขาเห็นฉันเนอะเขารู้จักฉันเนอะเขาอยากร่วมงานกับฉันเนอะมันแบบหนึ่งในความภาคภูมิใจของปีนี้ละกันก็ขอบคุณพี่เติร์ดขอบคุณพี่เหว่งขอบคุณทีมเทพลีลาทุกคนมากๆที่เชิญเราไปแล้วก็เขาเป็นแรงบันดาลใจของเราอะไรเงี้ยหลังจากวันที่เราไปถ่ายเราก็ได้นั่งคุยทั้งเรื่องชีวิตครอบครัวการมีลูกการทำงานการเติบโตกับหลายๆคนพี่ทอมพี่มิวพี่เติร์ดพี่เหว่งอะไรเงี้ยมันเป็นเซสชั่นการพูดคุยที่โคตรเติมไฟเลยอะแล้วเฟิร์นก็คงต้องการอะไรแบบนั้นบ่อยๆเหมือนกันนะมาสู่เรื่องต่อไปนะคะก็คือสิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้จากปีนี้นะคะข้อแรกก็คือเรียนรู้ที่จะช่างมันแล้วก็ช่างแม่งนะคะปีนี้เป็นปีที่เราโดนคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้แบบอีหยังวะเยอะมากอย่างเช่นแบบไปญี่ปุ่นแล้วก็ถ่ายเพื่อนแบบ
ถือแก้วแล้วก็แคปชั่นก็ชัดเจนว่าหาที่ทิ้งขยะในญี่ปุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนกับคอมเมนต์ว่าคนญี่ปุ่นไม่เดินกินนะคะหรืออะไรอีกหลายอย่างที่เป็นแบบอีหยังว้ามากเลยอะแล้วเฟิร์นเป็นคนที่ชอบดีแคลร์ตัวเองเว้ยว่าไม่ฉันไม่ได้ผิดฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นฉันไม่ได้ตืดๆอย่างนั้นอะไรเงี้ยไม่ชอบให้ใครเข้าใจเราผิดเว้ยแล้วก็เถียงกับคนในเน็ตเยอะมากปีนี้จนพี่วอมบอกว่าแบบเธอเอาเวลาที่จะต้องเถียงกับเขาอะไปทำอะไรกับชีวิตตัวเองดีกว่าอย่างน้อยพักผ่อนก็ยังได้ประโยชน์กว่านึกออกปะมันไม่จำเป็นต้องทุกคนก็ได้อะที่จะเข้าใจเราถูกต้องแบบที่เราเป็นจริงๆขนาดนั้นนะเราไม่ต้องแคร์ก็ได้ เราแคร์แค่กับคนที่แบบเขามีผลกับชีวิตเราหรือสำคัญกับชีวิตเราก็พอจริงๆแรกๆก็ดื้อก็แบบไม่ได้อะเฟิร์นไม่ชอบให้ใครเข้าใจเฟิร์นผิดอะพี่วางบอกว่าไม่ต้องถึงกับไม่ตอบเลยก็ได้แต่ว่าเธอเลือกตอบดีไหมเลือกตอบคนที่คิดว่าแบบเขาน่าจะรับฟังหรือว่าแบบไม่ได้มาเพื่อแบบใส่อารมณ์กับเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามทำอยู่ซึ่งถามว่าได้ไหมก็เริ่มได้มากขึ้นนะหลังจากที่รู้สึกว่าฉันตีกับคนในเน็ตเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเรียนรู้ข้อนี้ว่าช่างแม่งอะค่ะใครจะไม่เข้าใจที่ฉันเป็นใครจะเข้าใจผิดก็แล้วแต่เลยขอแค่คนที่เรารักแล้วก็แคร์เข้าใจก็พอข้อต่อมาพยายามเลิกเป็นคนอะไรก็ได้เลิกพูดว่าไม่เป็นไรเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเราเป็นคนที่ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะโอเคค่ะมาโดยตลอดตอนนั้นไปประเทศหนึ่งไปเที่ยวแหละแต่ก็ไปทำงานด้วยแล้วเฟิร์นก็มีเพื่อนอยู่ประเทศนั้นใช่ไหมเขาแบบเป็นตากล้องอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นเป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเยอะขนาดนั้นเฟิร์นเป็นคนที่ถ่าย2-3 รูปถ้าโอเคแล้วเฟิร์นพอแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบไปทริปนั้นอะ3-4 วันอะเฟิร์นรู้สึกเหมือนเฟิร์นโดนถ่ายรูปทุกวินาทีจริงๆแล้วเฟิร์นเป็นคนโลยเนอร์จีนะเฟิร์นเป็นคนพลังงานต่ำแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเหนื่อยมากเฟิร์นหมดพลังงานมากแต่เฟิร์นไม่กล้าที่จะพูดว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่โอเคไม่ถ่ายแล้วนะเฟิร์นไม่กล้าพูดแต่เฟิร์นกลับยอมปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแย่กับทริปนั้นรู้สึกแย่กับเพื่อนคนนั้นไปเรื่อยๆจนคิดว่าจบทริปนี้ฉันจะไม่คุยกับเขาแล้วฉันจะตัดขาดทั้งที่จริงๆแล้วการพูดออกมามันง่ายกว่าปะเฮ้ยไอไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวจริงๆแบบไอว่าไอได้รูปที่โอเคแล้วนะพอแล้วแบบไม่ถ่ายแล้วอะไรเงี้ยไม่กล้าพูดหรือใครทำอะไรหรือแบบไม่ได้ตั้งใจแต่แบบเฟิร์นเจ็บอะแบบโอ๊ะเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะแต่จริงๆเจ็บนะแต่ไม่รู้ทำไมคือฉันตอบว่าไม่เจ็บไม่เป็นไรโอเคคือเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมพูดว่าตัวเองไม่โอเคว่าเจ็บหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวะไม่ไหวบอกไหวจริงๆนะเฟิร์นอะเมื่อวานคนในกองเพิ่งถามเองว่าเคยพูดว่าไม่ได้ค่ะบ้างไหมทำไมเฟิร์นถึงได้ค่ะตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพราะว่าเฟิร์นอยากจะเป็นคนที่ให้ทุกคนอยู่กับเฟิร์นได้ง่ายที่สุดมั้งแต่ปีนี้กลับเป็นปีที่รู้สึกว่าทำไมวะทำไมเราไม่สามารถพูดได้เลยอะว่าแบบไม่ไหวแบบเคยมีอยู่วันนึงแบบป่วยไม่สบายสุดๆเลยแบบเสียงไม่ออกจากคอแล้วอะแต่ก็ยังไปทำงานเขาถามว่าไหวไหมทุกคนถามตลอดว่าไหวไหมเพราะหน้าซีดมากแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะเฟิร์นตอบว่าไหวค่ะได้ค่ะไม่ไหวก็บอกไม่ไหวเจ็บก็บอกเจ็บไม่โอเคก็พูดไปเลยว่าไม่โอเคนี่คือสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะทำปีนี้ยังทำไม่ได้ค่ะบอกเลยยังทำไม่ได้แต่ปีหน้าจะต้องทำให้ได้มากขึ้นอาจจะไม่100%แต่ว่าจะต้องทำให้ได้มากกว่าปีนี้ ข้อต่อมาที่เรียนรู้ก็คือการเป็นคนขี้เกรงใจมันทำให้คนอื่นใช้ชีวิตกับเรายากจริงๆมันก็อาจจะต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วนิดนึงเนาะคือเฟิร์นเพิ่งเรียนรู้ว่าการที่เราเป็นคนที่แบบขี้เกรงใจมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความต้องการหรือเราไม่ได้มีความคิดเรามีความคิดและเรามีความต้องการปกติเลยแต่เราไม่มีความกล้ามากพอที่จะยืนยันกับสิ่งที่เราต้องการแล้วสิ่งที่เราทำกลายเป็นว่าก็อยากอย่างเงี้ยแต่แบบไม่เป็นไรนะเราไม่เอาก็ได้เรารู้สึกว่าคนอื่นอาจจะใช้ชีวิตกับเรายากเพราะเราไม่มีความเด็ดขาดเราไม่มีความชัดเจนว่าเราอยากได้อย่างนี้เราจะเอาอย่างนี้เพราะพอเราพูดปุ๊บว่าเราจะเอาแล้วเราก็จะตบว่าแต่ไม่เป็นไรนะไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคนมันก็จะแบบสรุปมึงอยากได้ปะวะก็คิดว่าปีหน้าจะพยายามเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองแล้วก็คนอื่นมากขึ้นใกล้จบแล้วทุกคน โอเคสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาที่ใครทำอะไรไม่โอเคกับเราเราควรจะพูดมันออกมาได้นะเพราะว่าคนผิดมันไม่ใช่เราซะหน่อยและการพูดออกมามันทำให้เราเห็นค่าตัวเองมากขึ้นเพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าความรู้สึกของเรามีความหมายอันนี้คือสิ่งที่เฟิร์นโน้ตไว้คืออย่างนี้คือเฟิร์นเติบโตมากับการถูกสอนว่าเราจะต้องน่ารักกับทุกคนใครทำอะไรเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลยปล่อยเขาไปเถอะซึ่งจริงๆมันดูเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะมันดูเป็นแนวคิดที่แบบไม่อะไรกับใครอะไรเงี้ยเฟิร์นรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันทำร้ายเฟิร์นมากที่สุดเรื่องหนึ่งเพราะมันทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเป็นคนผิดอยู่ตลอด
หรือเฟิร์นจะต้องให้อภัยกับทุกคนที่ทำอะไรกับเฟิร์นตลอดคือไม่ได้แบบแปลว่าเราจะต้องจองร้านจองผ่านนะแต่หมายถึงว่าแบบเราจะต้องไม่รู้สึกอะไรกับเวลาที่มีคนทำอะไรไม่ดีกับเราจะไม่สามารถตอบโต้ได้เพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นแบบคนไม่น่ารักอะไรเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องที่ทำให้เฟิร์นมีปากมีเสียงกับครอบครัวในช่วงหลังเพราะว่าเฟิร์นเริ่มที่จะพูดความรู้สึกตัวเองมากขึ้นหรือว่าแสดงออกมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันไม่โอเคทำไมถึงมาทำกับฉันแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างบางที่แบบเวลาเราเจอคอมเมนต์แรงๆอ่ะบางทีเราก็แคปมาลงว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยไม่น่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเรากลับโดนดุว่าแบบทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงเอาเขามาลงเราเป็นคนสาธารณะเราต้องยอมรับได้สิอะไรอย่างเงี้ยทำไมเฟิร์นกลายเป็นคนผิดเฉยเลยทั้งที่เฟิร์นเป็นคนโดนกระทำอ่ะแต่ถามว่าเราเข้าใจในมุมของแบบผู้ใหญ่ไหมว่าเฮ้ยการไม่ตอบโต้มันก็ดีที่สุดอันนี้คือไม่ได้เป็นแบบแค่พ่อแม่เฟิร์นแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ของเจนนั้นนะที่เขารู้สึกว่าแบบการไม่ตอบโต้คือการไม่มีแผลแต่มันก็เป็นปัญหากับเจเนอเรชันเฟิร์นเหมือนกันที่กลายเป็นว่าเราไม่รู้คุณค่าในตัวเองเรารู้สึกว่าเราจะต้องยอมที่จะโดนทำร้ายอะไรเงี้ยอันนี้ไม่นับถึงเจนใหม่นะเจนใหม่ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยอันนี้พูดถึงเจนประมาณเฟิร์นนะเราจะต้องก้มหน้าก้มตายอมรับเวลาที่มีใครมาทำอะไรกับเราเพราะฉะนั้นมันส่งผลกับเซลฟ์เอสติมมากๆเราจะรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าแต่มันก็เป็นสิ่งที่เรามาคุยกับตัวเองเหมือนกันนะว่าแล้วสรุปเราผิดจริงๆไหมอ่ะกับการที่เราจะพูดเวลาที่มีใครทำอะไรไม่โอเคกับเราหรือเราจะตอบโต้บ้างคืออาจจะแบบไม่ได้ตอบโต้จนหมกมุ่นอย่างที่พี่บอมบอกแหละถ้าเราตอบโต้บ้างอะเราเป็นคนผิดจริงๆหรอก็คุยกับตัวเองเยอะมากแล้วก็ได้คำตอบว่าไม่จริงอะเฟิร์นควรจะทำได้นะในเมื่อเฟิร์นไม่ได้เป็นคนผิดนี่ไม่ต้องอยากเป็นคนดีไม่ต้องอยากเป็นคนน่ารักในสายตาทุกคนขนาดนั้นก็ได้ตามใจตัวเองบ้างก็ได้ที่ผ่านมาเฟิร์นเป็นพยายามที่จะเป็นคนดีของทุกคนทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งในชีวิตเฟิร์นมาตลอดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นพลาดมากคือเฟิร์นไม่เคยเป็นใบเฟิร์นที่ดีให้กับตัวเองอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของคนอื่นที่จะทำให้คนอื่นพึงพอใจเฟิร์นทำตั้งใจว่าปีหน้าจะเปลี่ยนให้ได้คือตามใจตัวเองมากขึ้นนึกถึงตัวเองมากขึ้นแต่ว่าจะยังระลึกอยู่เสมอว่าแต่สิ่งนั้นจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมอะไรเงี้ยมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างผลกระทบให้ใครใช่ไหมถ้าใช่ก็จะตามใจตัวเองให้มากขึ้นเฟิร์นเชื่อว่าถ้าเฟิร์นได้ตามใจตัวเองมากขึ้นมันจะทำให้เฟิร์นได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นมันจะทำให้เฟิร์นเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรักตัวเองได้มากขึ้นเป็นเป้าหมายของปีหน้าค่ะปีนี้ยังทำไม่ได้แต่อย่างน้อยก็คิดได้แล้ว อยากเล่านิดนึงว่าสาเหตุที่ซีเรียสมากเรื่องการรักตัวเองมากขึ้นในปีหน้าเพราะว่าตั้งใจที่จะมีลูกเนี่ยแหละเฟิร์นรู้สึกว่าพ่อแม่มันจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกไม่ใช่โดยการสอนแต่การเป็นตัวอย่างเฟิร์นอยากให้ลูกเฟิร์นรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็มีความสุขมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงแต่เฟิร์นยังเป็นแบบเนี้ยเฟิร์นไม่สามารถที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกได้แน่นอนเฟิร์นเลยอยากที่จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกแล้วเขาก็จะรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเพราะเขาเห็นว่าเขามีแม่ที่รักตัวเองมากแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเห็นคุณค่าในเขาส่วนกับพี่บอมเฟิร์นไม่ห่วงเลยเฟิร์นเชื่อว่าพี่บอมจะเป็นพ่อที่ดีแล้วก็สามีที่ดีให้เฟิร์นได้ให้ลูกได้เป้าหมายปีหน้านะคะรักตัวเองถ้าใครยังไม่รักตัวเองอยู่รักตัวเองไปด้วยกันอีกสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากปีนี้อันนี้คือมีคนที่อยากขอบคุณด้วยก็เลยขอพูดถึงเนาะคือเฟิร์นเนี่ยมีปัญหาที่ว่าแบบเวลาที่คนมาคอมเมนต์น่ะเฟิร์นกับเลือกที่จะเอาคอมเมนต์ลบๆเข้าตัวค่อนข้างเยอะตอนแรกเฟิร์นไม่รู้ว่าทำไมเฟิร์นก็ไปนั่งวิเคราะห์ตัวเองมาเว้ยสรุปคือเฟิร์นเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาตลอดเวลาพอเราอยากที่จะพัฒนาตลอดเวลาปุ๊บสิ่งที่มันส่งผลคือคอมเมนต์ที่ชมอ่ะเราก็โอเคดีขอบคุณแต่คอมเมนต์ที่มันแย่กับเราอ่ะเราจะเก็บมาใส่ใจเยอะมากเพราะเรารู้สึกว่าถ้ามันมีคอมเมนต์แบบนี้แปลว่าเราไม่ดีพอเว้ยแปลว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองอีกจนมันหนักอึ้งไปหมดเลยสำหรับเราได้คุยกับพี่พีชี่สตีเฟนโอป้านะคะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากทุกครั้งที่เฟิร์นหน่อยอ่ะเขาจะเห็นแล้วเขาก็จะทักเฟิร์นมาตลอดเลยอ่ะซึ่งแบบสิ่งที่พี่พีชบอกเราจริงๆมันมีหลายอย่างนะมันค่อนข้างแบบเป็นแชทที่ยาวมากเหมือนกันแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เฟิร์นอยากจะแชร์คือพี่พีชี่บอกเฟิร์นว่าแบบการอยากพัฒนามันไม่ต้องตลอดเวลาก็ได้เอาไว้รอครั้งหน้าค่อยพัฒนาก็ได้มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองจบภายในแบบ
ตอนนี้เท่านั้นไม่ใช่หรอกมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้หรอกสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันต้องพัฒนาอยู่ตลอดอะวันนี้เราอาจจะพัฒนาเท่านี้แหละเท่านี้แหละพอละเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยพัฒนาในเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพัฒนาต่อไปก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เฟิร์นเรียนรู้ว่าจริงว่ะทำไมเฟิร์นถึงรีบเร่งตัวเองในการที่ต้องอยากจะดีอยากจะพัฒนาฉันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จริงๆแล้วเฟิร์นก็ยังมีเวลาที่จะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเฟิร์นก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วมันก็คงไม่มีสิ้นสุดเฟิร์นคงไม่ได้แบบพัฒนาทุกอย่างเสร็จในวันเดียวเย่แล้วก็จบก็เป็นหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าพอได้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ใจดีกับตัวเองได้มากขึ้นนะกับการที่รู้สึกว่าว่ะเราไม่ต้องเก่งเราไม่ต้องดีเราไม่ต้องแบบเพอร์เฟกต์แล้วก็พัฒนาทุกอย่างเสร็จภายในแบบวันเดียวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับชีวิตขอบคุณพี่พีชีมากๆที่เป็นพี่สาวที่ไม่ได้คุยกันบ่อยแต่ว่าทุกครั้งที่คุยกันพี่พีชีจะพูดอะไรสักอย่างที่มันทำให้แบบว่ะแบบว่ะแล้วก็ไปต่อได้ตลอดเลยเราไปเจอพี่พีที่อังกฤษอยู่เหมือนเดิมนะคะหรือที่ไทยก็ได้เอาเป็นสิ่งสุดท้ายที่ได้เรียนรู้จากปีนี้แล้วกันเนาะก็คือเรียนรู้ว่าสุขภาพสำคัญมากความเครียดส่งผลต่อสุขภาพมากที่เห็นเฟิร์นเสียงอย่างเงี้ยไม่ได้จากการร้องไห้อย่างเดียวแต่ว่าเฟิร์นป่วยก็คือแบคทีเรียลงคอแล้วกันพูดให้เข้าใจง่ายมันเกิดจากการพักผ่อนน้อยแล้วก็เครียดก็คือต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงงานแต่งใช่ไหมที่เราเป็นคนเครียดง่ายกลับมาเป็น depressed กลับมาเป็น panic อะไรเงี้ยก็ยังเป็นอยู่จนถึงตอนนี้ทุกวันนี้คือเจออะไรนิดหน่อยคือแบบใจเฟิร์นจะเต้นแรงมากเร็วมากแล้วก็ depression ที่กลับมาแล้วก็อยู่กับเฟิร์นไปอีกแล้ว จริงๆไม่ได้หาหมอมาประมาณแบบ2 ปีกว่าละเพราะว่าอาการดีขึ้นมากแต่คิดว่าปีหน้าต้องกลับไปหาแล้วล่ะเพราะว่าก็อยากหายก่อนที่จะแบบมีลูกอะไรเงี้ยทุกวันนี้เฟิร์นก็ยังต้องฟังแบบพวก healing sound ก่อนนอนเพื่อให้นอนหลับอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเราอาจจะต้องใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นรักษาสุขภาพทั้งกายและใจมากขึ้นเรื่องที่เรียนรู้ปีนี้หมดแล้วทุกอย่างที่จะ reflect หมดแล้วงั้นพูดเรื่องนึงที่อยากทำแล้วกันอันนี้ตลกส่งท้ายก่อนจบคลิปคือเฟิร์นอยากร้องเพลงค่ะ คือจริงๆเฟิร์นชอบร้องเพลงมากแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีความกล้าเลยจนกระทั่งงานแต่งตัวเองนะคะได้ร้องเพลงแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคนชมเยอะนะคือแบบไม่ได้ชมว่าแบบว้าวร้องเพลงเพราะจังเลยแต่ว่าหลายๆคนก็แบบบอกว่าเฮ้ยร้องดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นนะคะแล้วก็มีหน้าเผื่อแบบไม่มีอะไรทำ YouTube ไม่รู้จะทำอะไรหาแนวทางไม่เจอเฟิร์นอาจจะแบบร้องเพลงก็ได้แฟนดิฉันเป็นทั้งผู้บริหารค่ายเพลงแล้วก็ sound engineer ชื่อดังท่านหนึ่งฉันควรจะได้ร้องเพลงปะทุกคนว่าปะ ใครอยากฟังเฟิร์นร้องเพลงนะคะพิมพ์บอกเผื่อปีหน้าเราจะได้ฟังกันก็นั่นแหละค่ะยังมีใครดูอยู่จนถึงตอนนี้ไหมคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเฟิร์นจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเพราะว่านี่คือไดอารี่ของเฟิร์นที่เฟิร์นตั้งใจจะทำอยู่แล้วเฟิร์นจะต้องไม่คาดหวังคลิปนี้เฟิร์นจะต้องไม่คาดหวังสิ้นปีที่แล้วเหมือนเฟิร์นพูดประโยคนี้เลยอะตอนคลิปรีแคปปีที่แล้วอะปีนี้พูดเหมือนเดิมโอเคจะต้องไม่คาดหวังโอเคทุกคนคลิปที่แสนจะยาวมากนี่แบบเผลอๆจะถึงชั่วโมงด้วยซ้ำมันก็จบแล้วแหละก็จบลงประมาณตรงนี้ยาวมากจริงๆก็ดีใจที่ได้นั่งรีเฟล็กชีวิตไปกับทุกคนนะคะอาจจะมีช่วงที่ทั้งหัวเราะแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไหมบางคนอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงกับเฟิร์นแล้วก็ได้เอาเก็บไปคิดอะไรไปด้วยกันเนาะก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนหรือของเฟิร์นเองแล้วก็เราจะได้เติบโตไปด้วยกันมีความสุขความทุกข์ไปด้วยกันแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนอีกรอบที่ยังอยู่ข้างเฟิร์นยังติดตามยังสนับสนุนกันอยู่นะคะมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆย้ำอีกรอบว่ามันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆมีหน้าก็ฝากสนับสนุนฝากซัพพอร์ตกันต่อไปนะคะขอบคุณมากๆที่มานั่งอยู่ด้วยกันไปแล้วนะคะ